รถที่ตากก็ตากฝนมันเป็นปัญหาแต่เดี๋ยวฝนขึ้นตัวนั้นพัง
ปีนี้มีแบบฝนอีกนะครับจะเพิ่มขึ้นมากกว่าปีที่แล้วชัดเจนนะครับทำให้ปีนี้นะครับมีฝนตกเพิ่มขึ้นนะครับแล้วนะครับฝนปีที่แล้วนะครับฝนไหลแรงมากแต่ปีนี้ฝนอากาศดีขึ้นนะครับจนตอนนี้ทุกคนนะครับที่เราได้ยินคือเสียงตกนะครับเริ่มมีลมมากนะคุณแต่ก็ไม่ใช่ลมของพายุฝนนะคะเพราะว่าถ้าเป็นพายุฝนเนี่ยถ้าลมฝนจริงๆลมมันจะแรงกว่านี้นะครับมันจะแรงแบบต้นไม้สั่นโยกบริเวณอีกนะครับบางพื้นที่นะครับเช่นจังหวัดขอนแก่นนะครับลูกเห็บตกทีเดียวหลายวันนั้นนะครับรวมไปถึงจังหวัดเพชรบูรณ์ลูกเห็บแต่ไม่ได้ใหญ่นะครับก็โดนหัวอาจจะแค่เจ็บๆนะครับอาจจะไม่ถึงเสียชีวิตหรืออาการเจ็บสาหัสแต่ก็ต้องระวังนะครับบางพื้นที่เช่นจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับก็อาจจะอุตรดิตถ์เสียหายหนักที่สุดเพราะลมกระโชกแรงมากๆนะครับร้านค้าเนี่ยเช่นร้านหมูเด้งที่ตั้งอยู่ดีๆเนี่ยล้มลงมาก็งั้นนะครับความเสียหายนะครับไม่ได้อยู่แค่ร้อยบาทนะครับอาจจะเป็นอยู่เป็นแสนบาทเพราะว่าบ้านเป็นหลังหนึ่งมันไม่ได้มีราคาที่ราคาหนึ่ง1,000 บาทหรือ10 บาทนะครับมันเป็นพันเป็นล้านเป็นที่คอนโดหรูเนี่ยมันที่เสียหายหนักเลยนะครับตอนนี้เราต้องไปถ่ายดูฝนต่อที่นี่ครับตอนนี้เหมือนจะสว่างขึ้นแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่มีแดดออกนะครับแต่ฝนก็เริ่มหยุดตกแล้วนะครับฝนมีแนวโน้มที่จะค่อยๆซาลงนะครับมีพายุฤดูร้อนสามารถมีระดับความแรงได้นะครับเช่นระดับที่1ก็อาจจะฝนตกมาไม่แรงมากแต่ถ้าระดับ2ก็คือระดับที่เริ่มมีฝนตกนะครับเริ่มมีลมเป็นครั้งคราวระดับ3ก็คือเริ่มมีลมกระโชกแรงแล้วนะครับซึ่งทำให้เกิดฝนตกหนักลมแรงแล้วก็อาจจะเป็นฟ้าผ่าได้นะครับระดับ4ที่ลมจะกระโชกแรงมากๆนะครับแบบแรงสุดๆนะครับบางครั้งมีลูกเห็บขนาดเล็กตกลงมาด้วยนะครับระดับ5ก็คือระดับที่ลูกเห็บก้อนใหญ่ทะลุมะนาวก็ยังมีถ้าระดับ6ไม่ต้องพูดหรอกเขาหากันหมดเลยนะคะทุกคนนะครับพายุสร้างความเสียหายได้แต่ตอนนี้ฝนก็เริ่มหยุดตกแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเอาถนนกลับมาได้นะครับเสียงรถนอกบ้านในดังกว่าที่คิดนะครับขอบคุณครับ